ถึงมัดใจของพี่ยืนงงทันทีดังทุกผีเข้าสิงกายก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหมหัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเป็นเธอมีมนต์ดำหรือถึงทำให้เพ้อใจลอยคอยเธอทั้งเช้าเย็นอยากเจอหน้าเธอเหลือเกินวันใดที่ไม่ได้เห็นฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจมันเฝ้าแต่รอเกิดเป็นรักแรกเจอเธอจะรู้ตัวไหมละน้องก็ไฟรักจนเต็มอุราโดนมนต์คาถาให้หลงรักจนงมงายเธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่าทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพรายปล่อยเลยตามเลยแล้วกันไม่หาอาจารย์มาช่วยคลายฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็นทาสมนต์คนดี